กับบนรถทดสอบนะครับที่วิ่งมาทดสอบบนทางวิ่งยกระดับคู่ขนานกับสายสีแดงนะครับเราสังเกตว่าทางคู่การนะครับก็จะติดสายส่งไฟฟ้าไว้เช่นกันนะครับรองรับรถไฟฟ้าในอนาคตที่อาจจะเห็นรถไฟฟ้ารถทางไกลเป็นรถไฟฟ้าครับรวมถึงรถสายสีแดงเองก็สามารถวิ่งทางคู่กลางได้เช่นกันรถไฟไปยังสถานีกลางบางซื่อกำลังเข้าเทียบทางชลาที่2กรุณายืนห่างจากขอบ